น้ำสะอาดนะน้องๆแต่ว่าเป็นการให้กับปลานะคะจุดที่สองเราจะพาไปจอดที่วัดเกาะแล้วก็ให้ขึ้นไปเดินนะทำบุญไหว้พระ20 นาทีนะคะสำหรับที่วัดเกาะก็จะเป็นวัดกลางน้ำนะคะซึ่งแกนร้องของเราหรือเทปแกนเทปโฟโต้เทปวิดีโองานคือเทปทางเนี่ยบริษัทจะดึงก็ประมาณ20 นาทีเฮ้ยไม่ใช่มาลองก่อนนะค่ะก่อนนะค่ะเดี๋ยวเราจะจอดที่จุดแรกนะคะon the right by Shan Music and on the left ตกปลาแปลกใจเป็นของราชวงศ์สองยากมากทางต้องจากเฟิร์สนายุรถด่วนเมื่อกี้ลำแรกคนไทยทั้งลำทั้งลำหายสนุกสนานเลยซึ่งไม่ค่อยจะไม่ได้นะไปไม่ไหวที่ต่อให้เด็กที่มาช่วยเลี้ยงปลาเนาะมาช่วยเด็กแล้วก็ไม่กล้านะโอเคด้วยฉันจะโม้แต่มากใช่ไหมไม่ทำไม่ช้าใช่ไหม15 บาท15 บาท20 บาทมากๆนั่นแหละครับBoat and will service what got this at the mall temple standing on the iceland traveling there by walking bicycle and motorbike and canไปหลงรัชดาหรือพุทธand you will see the Buddha on the wall ในพระโบสถ์นะคะสีเหลืองเนี่ยด้านในจะมีภาพวาดพระพุทธเจ้าโดยชาวฝรั่งเศสก็ต้องขอเจ้าวาดเขาไม่ได้วาดหรือเพ้นท์นะคะเขาใช้กระป๋องสเปรย์Low tide. Worst, yeah.
ก็ลงมาเลยนะeveryone you see on the website release in the canal have to use that way have to use that way somewhere there by walking bicycle and motorcycle is good way anyone on the web go to the รัฐมยมโปรตีมาร์เก็ตถนนพุทธมณฑลสายสองแล้วก็ตลาดน้ำเกียรติไปเกียรติวัฒนาแต่ว่าจะไปได้ก็ต้องเหมาอย่างเดียวมาทางหน้าน้ำมันขึ้นกระปุกนั่นตื่นตอนนี้ก็คือเนี่ยสำหรับพี่น้องคนไทยที่สนใจโปรแกรมพระใหญ่ที่ว่าตักน้ำภาษีเจริญนะคะเราไปกลับลำนะครับขับรถที่เรามีเชิญแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดจิตประตูนี่เยอะอยู่นะน้องเราไปฟังศิลปินเนี่ยเราไปโบก็เตรียมนะไม่ต้องเล่นโอเคeveryone thank you nice to meet you นะครับตัวสื่อเกมวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะหายมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ